าฟังนิทานกันแล้วเสือดาวทนงในลายจุดที่ตัวเองมีเป็นอย่างยิ่งมันคิดว่าลายที่ปรากฏอยู่บนตัวของมันนั้นเป็นเครื่องหมายของความสูงส่งและสง่างามที่หาไม่ได้ในสัตว์ตัวอื่นแม้กระทั่งสิงโตผู้ที่เป็นเจ้าป่ามันมักจะดูแคลนสัตว์ตัวอื่นที่มีเพียงสีเดียวว่าต่ำต้อยกว่าตนในขณะที่ยืนอยู่บนหน้าผามองดูสิงโตกำลังล่าฝูงม้าลายอย่างคล่องแคล่วอยู่ในทุ่งหญ้าเสือดาวได้รำพึงกับตัวเองว่าโอ้ดูเอาเถิดสิงโตเจ้าป่าผู้ที่เป็นกษัตริย์ของทุกสรรพสัตว์หารู้ไม่ว่าตัวเองน่ะมีเครื่องหมายของความต่ำต้อยเจ้าใช้กำลังมหาศาลของเจ้าบังคับผู้อื่นให้ยอมแพ้แต่ตั้งตนให้เป็นใหญ่ซะเองเนี่ยนะหรือเจ้าป่าข้าต่างหากเล่าที่คู่ควรกับการเป็นเจ้าป่าข้าเนี่ยช่างงามสง่าอ่อนเยาว์และสวยงามมากในขณะที่เสือดาวได้กล่าวสรรเสริญตัวเองอยู่นั้นสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งได้ยินสิ่งที่มันพูดทั้งหมดจึงได้ออกมาจากพุ่มไม้และได้กล่าวว่าช้าก่อนเจ้าน่ะหลงตัวเองเกินไปแล้วนะเจ้าเสือดาวรูปโฉมที่งดงามหาได้สำคัญไปกว่าการมีสติปัญญาที่เฉียบคมและสิ่งนี้ทำให้สิงโตได้กลายเป็นผู้นำในขณะที่เจ้าน่ะเอาแต่ห่วงสวยงามแต่ว่าเบาปัญญายังไงล่ะเฮ้ยเจ้าเนี่ยให้คุณค่ากับอะไรไม่เข้าเรื่องไปดีกว่าสุนัขจิ้งจอกได้กล่าวนิทานเรื่องนี้จึงได้สอนให้เรารู้ว่าสติปัญญามีคุณค่ากว่ารูปลักษณ์ภายนอก